ผู้ชมครับพื้นที่หลายพื้นที่ของไทยเราโดยเฉพาะภาคเหนือและอีสานตอนนี้ที่น้ำท่วมและเป็นปัญหาอยู่เนี่ยก็สืบเนื่องมาจากพายุโพดุลที่พัดเข้าไทยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่30สิงหาคมใช่ก็สลายตัวไปแล้วแต่ว่าความเสียหายยังอยู่นะครับบ้านเรือนต่างๆพื้นที่การเกษตรแต่มีคำเตือนว่าต้องระวังต่อนะครับโดยเฉพาะพื้นที่อีสานนะฮะเพราะว่าจะมีพายุคาจิกิตัวไม่มาค่ะแต่ปีกมาฮะใช่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนตั้งแต่เมื่อวานโอ้โหพายุลูกใหม่ลูกนี้นะคะจะทำให้เกิดฝนตกหนักอ่ะใช่คือบางจุดนี่ยังไม่แห้งเลยอ่ะจะมีฝนตกหนักมาอีกแล้วนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยฮะภาพถ่ายทางอากาศตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับพบว่าพายุคากิจิตอนนี้ไปอยู่แถวเวียดนามแล้วนะครับdepression ระดับ2นะครับซึ่งอยู่ที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับกำลังเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลแล้วเดี๋ยวจะพัฒนาเป็นพายุโซนร้อนคากิจิตั้งชื่อโดยญี่ปุ่นนะฮะคากิจิแปลว่าปลาทะเลที่สวยงามพายุนี้จะเคลื่อนตัวมุ่งหน้าเข้าสู่เกาะไหหลำศูนย์กลางของพายุลูกนี้จะไม่พัดเข้าทางภาคอีสานหรือภาคเหนือของไทยนะครับไม่เหมือนกับโพดุลนี่เข้านครพนมเลยนะครับแต่ปีกของคากิจิจะส่งผลมาถึงไทยจะทำให้ภาคอีสานฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับกินพื้นที่60%ถึง 80%ของพื้นที่ภาคอีสานตั้งแต่วันนี้ลากยาวไปถึงวันพุธที่4กันยายนโอ้โหฟังแล้วเห็นใจพี่น้องในพื้นที่อีสานจริงๆจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้หลายพื้นที่นะครับทะเลก็ต้องฟังประกาศจากกรมอุตุด้วยนะครับเรื่องการออกจากฝั่งนะครับส่วนผลกระทบจากพายุโพดุลนะครับท่านผู้ชมครับไปไล่เรียงดูกันหน่อยที่ขอนแก่นครับขอนแก่นมีฝนตกหนักน้ำท่วมตามถนนสายต่างๆทั้งในเขตเทศบาลนครขอนแก่นเทศบาลตำบลบ้านเป็ดแล้วก็หมู่บ้านรอบนอกด้วยโดยเฉพาะถนนมะลิวันซึ่งเป็นถนนสายหลักประชาชนต้องใช้สัญจรเดินทางระหว่างจังหวัดขอนแก่นไปยังอำเภอชุมแพแล้วก็ไปถึงจังหวัดเลยด้วยนะฮะนี่ครับแล้วก็ยังมีเส้นทางจากตัวเมืองขอนแก่นไปสนามบินขอนแก่นด้วยถูกน้ำท่วมขังเหมือนกันนะครับตั้งแต่บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นไปจนถึงใกล้กับ4แยกค่ายร8ระยะทางประมาณ1กิโลเมตรนะครับแต่ก็พอจะไปโรงเรียนได้บ้างนะฮะแต่รถเล็กๆก็ลำบากหน่อยนะครับคาดว่าต้องใช้เวลาอีกสักวันหนึ่งในการระบายน้ำออกจากถนนในเส้นต่างๆเหล่านี้ให้หมดนะครับถ้าไม่มีฝนตกซ้ำส่วนกรณีที่นายสราวุธจันโทแพงอายุ20 ปีเสียชีวิตเพราะถูกไฟฟ้าช็อตขณะไปช่วยเหลือเพื่อนบ้านขนของหนีน้ำท่วมเมื่อเช้า31สิงหาคมนะฮะนายสมรักกิ่งมาลารองผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภาค2ได้ไปมอบเงินเยียวยาให้กับผู้ที่เสียชีวิตจำนวน 500,000 บาทก็มอบให้กับครอบครัวของผู้สูญเสียนะครับคุณพ่อก็มารับมอบทางรองผู้ว่าการไฟฟ้าก็เคารพศพผู้ตายด้วยแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวแล้วก็เอาถุงยางชีพไปมอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นด้วยนี่ก็ไปมอบ1,000 ชุดครับวันนี้ค่ะส่วนที่จังหวัดยโสธรค่ะฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงนะคะแล้วก็มีน้ำเหนือไหลลงมาสมทบด้วยตอนนี้ค่ะน้ำในลำน้ำเซบายเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วล้นตลิ่งท่วมพื้นที่การเกษตรท่วมหมู่บ้านตามแนวลุ่มน้ำ4หมู่บ้านน้ำท่วมสูงเป็นเมตรเลยนะคะแล้วก็อาจจะท่วมสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฝนยังตกอยู่เลยโอ้โหชาวบ้านก็ย้ายสิ่งของมีค่าสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยค่ะเมื่อกี้ก็จูงโคกระบือกันนะรถยนต์ผู้สูงอายุก็ต้องไปอยู่ในที่ปลอดภัยมีข่าวลือออกมาด้วยไงคะว่าอ่างเก็บน้ำห้วยพงบนที่อยู่อำเภอเลิงนกทาแตกทีมข่าวก็เลยถามเลยว่ามันแตกจริงไหมถามไปที่นายสวัสดิ์นาคสุดผู้อำนวยการชลประทานยโสธรก็ยืนยันมาว่าอ่างเก็บน้ำ3อ่างในยโสธรยังมั่นคงแข็งแรงดีนะคะที่บอกว่าเขื่อนแตกอ่างเก็บน้ำแตกเนี่ยเป็นข่าวลือนะคะเพียงแค่ว่าตอนนี้มันมีน้ำล้นออกจากสปิลเวย์ไม่ได้เป็นลักษณะของอ่างเก็บน้ำแตกนะคะช่วยกันแจ้งข่าวดีๆนะฮะคือถ้าแตกนี่คนละเรื่องเลยนะฮะจริงค่ะนอกจากภาคอีสานนะคะภาคเหนือก็ได้รับอิทธิพลจากโพดุลนะคะจังหวัดพิจิตรค่ะน้ำป่าจากอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์น้ำป่าจากอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิจิตรไหลมาแล้วก็ท่วมพื้นที่3อำเภอตอนนี้ไม่ใช่แค่3และขยายเป็น5อำเภอค่ะโอ้โหทับคล้อสักเหล็กวังไซพูนบางมูลนาค
น้ำจากแม่น้ำยมไหลท่วมอำเภอสามงามแล้วด้วยดังนั้นตอนนี้รวมๆแล้วประมาณ5อำเภอวันนี้โรงเรียนในเขตอำเภอสักเหล็กโรงเรียนสักเหล็กวิทยาโรงเรียนบ้านปักดงโรงเรียนบ้านถ้ำคะนองปิดนะคะปิดการเรียนการสอนและจังหวัดพิจิตรมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วด้วย2 รายจากเหตุการณ์น้ำหลากน้ำท่วมเนี่ยค่ะครับทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่ตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนักประดาน้ำจากสมาคมกู้ชีพกู้ภัยชนแดนสงเคราะห์จากอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ดำน้ำค้นหานางสาวจุธามาศธิระการจะนนท์อายุ43ถูกน้ำพัดนะคะหายไปตั้งแต่คืนวันที่31สิงหาคมช่วง1 ทุ่มที่บริเวณสะพานบนถนนเส้นเขาทรายวังทองจนเวลาประมาณเกือบบ่ายโมงเจ้าหน้าที่เพิ่งแจ้งว่าเจอศพบ่ายโมงวันนี้ค่ะถูกกระแสน้ำพัดไปไกลจากจุดที่หายนะคะประมาณ1 กิโลเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะไปบนบานศาลกล่าวขอเจ้าที่เจ้าทางว่าให้พบเถอะภายในวันนี้เถอะสุดท้ายเจอจริงๆคนในครอบครัวเสียใจมากนะคะเนี่ยค่ะหายไปถูกน้ำพัดแล้วก็พบเป็นศพในวันนี้ไปดูที่พิษณุโลกหน่อยนะครับน้ำจากลำน้ำเข็กไหลลงสู่แม่น้ำวังทองอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้น้ำไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่อำเภอวังทองอย่างหนักท่วมถนนสายพิษณุโลกลมสักด้วยนะครับสูงประมาณ20-30 เซนติเมตรนะครับที่หมู่บ้านเฟื่องฟ้าหมู่8ตำบลวังทองเนี่ยน้ำสูงนะฮะ1-2 เมตรอันนี้หนักเลยนะครับระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับทางผู้ราชการจังหวัดคาดว่ามวลน้ำทั้งหมดเนี่ยจะไหลไปต่อที่ตำบลวังพิกุลนะฮะก็เตรียมการไปให้การช่วยเหลือที่นั่นแล้วนะครับค่ะเดี๋ยว